สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางกลับกรุงเทพจากสนามบินโอซาก้าคันไซครับโดยเครื่องบิน Boeing 787 ในชั้น Economy Class ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์โดยผมก็จะไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินชางฮีประเทศสิงคโปร์ครับแล้วก็บินต่อด้วยเครื่องบิน Airbus A350 ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับการเดินทางกลับบ้านของผมในวันนี้จะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับตอนเช้าวันนี้ผมก็อยู่ที่สถานีชินอิมามิยะครับเพื่อที่จะขึ้นรถไฟไปยังสนามบินคันไซซึ่งรถไฟที่จะไปสนามบินจากสถานีนี้ก็จะเป็นแบบ direct ครับคือไม่ต้องเปลี่ยนขบวนแต่มันก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆครับคือมันจะชื่อโอซาก้าลูปไลน์ไปจนถึงสถานีเทนโนจิแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นฮันวะไลน์พอถึงสถานีฮิเนโนะก็จะเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นขบวนคันไซคุโกะไลน์ที่วิ่งเข้าสนามบินครับแต่จริงๆแล้วเราก็อยู่บนขบวนรถไฟขบวนเดียวกันโดยไม่ต้องลงไปเปลี่ยนที่สถานีไหนเลยครับการเดินทางจากเมืองโอซาก้าไปสนามบินคันไซก็มีหลายวิธีครับแล้วก็มีหลายขบวนรถไฟก็สามารถกดดูได้จากใน Google Map ได้เลยครับตอนนี้รถไฟก็กำลังข้ามทะเลไปยังเกาะแมนเมดที่ตั้งของสนามบินคันไซครับรถไฟก็จะมาจอดที่สถานีตรงข้ามกับเทอร์มินอลเลยครับไฟล์ของผมจะเป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์เวลา 10:15 ไฟล์ SQ619 ครับเข้าไปที่เทอร์มินอล1กันเลยครับพอเข้ามาถึงเทอร์มินอลแล้วก็จะต้องขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อไปที่ชั้น Departure ครับพอมาถึงชั้น Departure แล้วก็จะต้องเดินไปที่ Check-in Row H ที่เป็นของสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับก็จะต้องเดินไกลนิดนึงครับเพราะว่า Row H อยู่เป็นโลสุดท้ายทางขวาสุดของเทอร์มินอลเลยครับสำหรับการเช็คอินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็สามารถทำได้ทั้งผ่านออนไลน์หรือจะเช็คอินกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ก็ได้ครับแต่ถ้าจะเช็คอินกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ก็จะมีคิวค่อนข้างยาวนิดนึงครับผ่าน Immigration ขาออกเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเข้าไปที่โซน Duty Free ของสนามบินคันไซครับสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องสำอางกับน้ำหอมครับเดี๋ยวผมจะเดินไปใช้บริการ Lounge ของบัตร JCB ครับ พ
ระหว่างทางเดินไปที่ลาวจ์ก็เจอกับเครื่องบินของสายการบินไทยที่กำลังรอกลับกรุงเทพอยู่ครับลาวจ์ที่ให้บริการสำหรับสมาชิกบัตร JCB จะอยู่ใกล้ๆกับเกต 12 ครับจะใช้ชื่อว่า Card Member Lounge ครับภายในเราก็จะมีแค่บริการเครื่องดื่มซอฟต์ดริงก์กับกาแฟครับแล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนิดหน่อยครับจะไม่มีบริการอาหารหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบที่เหมือนเราสายการบินครับพอใกล้เวลาแล้วก็จะขึ้นรถไฟภายในเทอร์มินอลไปที่เกตครับเพราะว่าเกตที่ผมจะต้องไปขึ้นเครื่องจะอยู่อีกปีกหนึ่งของเทอร์มินอลครับเดินตามทางไปที่เกตครับก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงครับลงมาถึงเกตแล้วครับตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาขึ้นเครื่องพอดีครับที่หน้าประตูเครื่องก็จะมีหูฟังของชั้นอีโคโนมีให้หยิบเองครับถึงที่นั่งของผมแล้วครับวันนี้ผมได้นั่งแถวแรกของเคบินตอนหลังครับซึ่งแถวนี้ก็เป็นแถว Exit Row ครับสามารถยืดขาได้สบายๆซึ่งที่นั่งนี้ก็สามารถเลือกได้ฟรีในขั้นตอนเช็คอินออนไลน์ครับพอเครื่องขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งพนักงานก็เอาถั่วมาแจกให้ครับหยิบมาให้ผม4ห่อเลยสำหรับสิ่งที่ไม่ประทับใจสำหรับไฟล์นี้ก็คือการบริการอาหารบนเครื่องครับเพราะปกติแล้วอาหารก็มักจะเสิร์ฟไม่นานหลังจากเครื่องเทคออฟหรือถ้าไปถึงเช้าก็อาจจะเสิร์ฟก่อนเครื่องลงสัก 1-2 ชั่วโมงแต่ไฟล์นี้ก็แปลกตรงที่เครื่องเทคออฟเวลา 10:55 ซึ่งก็น่าจะเสิร์ฟอาหารเที่ยงหลังเครื่องเทคออฟครับผมก็เลยไม่ได้ทานข้าวเที่ยงมาจากสนามบินแต่ที่ไหนได้กับได้เสิร์ฟอาหารมาถึงที่นั่งผมเกือบบ่าย 2ครับถ้าดูจากไฟล์แมปก็เห็นว่าเครื่องเนี่ยจะเข้าน่านฟ้าฟิลิปปินส์แล้วซึ่งก็เกือบครึ่งทางเลยครับตอนที่มาเสิร์ฟก็ไม่เหลือช้อยให้เลือกแล้วครับส่วนขนมปังก้อนกลมๆก็หมดครับต้องรอให้เหลือจาก Business Card แล้วเขาถึงเอามาให้ผมซึ่งผมก็ส่งคอมเพลนเดี๋ยวนั้นเลยครับโดยใช้ Wi-Fi บนเครื่องซึ่งก็น่าจะได้มีการส่งข้อมูลจากภาคพื้นมายังพนักงานบนเครื่องครับก็เลยมีไฟล์แทนแดนเดินมาถามว่าผมโอเคไหมต้องการอะไรเพิ่มไหมแต่จนถึงวันนี้ระยะเวลาก็ผ่านไปเกือบ6 เดือนครับก็ยังไม่ได้รับการตอบคอมเพลนอย่างเป็นทางการจากสายการบินครับถึงสนามบินสิงคโปร์ชางฮีแล้วครับสำหรับไฟล์นี้ก็จัดได้ว่าเป็น unpleasant flight ครับระหว่างต่อเครื่องที่สนามบินสิงคโปร์ชางฮีก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ SAS Lounge ครับพอดีที่เทอร์มินอล 3ไม่มี Lounge ที่ผมเข้าได้ก็เลยต้องขึ้นสกายเทรนไปที่ SAS Lounge ที่เทอร์มินอล 1ครับ
จริงๆสกายเทรนมันก็จะไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับอันนี้เร่งสปีดภาพครับเหมือนว่าเทอร์มินอล1จะมีพวกร้านค้าอะไรเยอะกว่าเทอร์มินอล3นะครับแซสลาวก็จะอยู่ที่ชั้น3ครับต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น1ครับพอขึ้นมาที่ชั้น3ก็จะเห็นว่าจะมีที่นั่งคอยอยู่เยอะเลยครับถ้าไม่ได้ขึ้นมาก็คงไม่รู้ว่ามีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับลาวช์นี้ก็ใช้สิทธิ์ของบัตร JCB ได้ครับภายในลาวช์ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารแบบบุฟเฟ่ครับก็ถือโอกาสได้กินข้าวแบบจริงๆจังๆสักทีครับจริงๆแล้วมีเวลาต่อเครื่องไม่นานครับกินเสร็จแล้วก็รีบไปที่เกตเลยครับก็เป็นปกติของสนามบินชางฮีครับคนจะนั่งคอยอยู่ข้างนอกจะยังไม่เข้าไปที่เกตเนิ่นๆครับเพราะว่าพอเข้าไปแล้วก็จะไม่มีห้องน้ำแล้วก็จะกลับมาไม่ได้ครับข้างหน้านี้ก็คือเครื่องบิน Airbus A350 ครับที่จะพาผมกลับกรุงเทพครับก็สังเกตได้ง่ายๆครับกระจกคอกพิทของ A350 จะมีขอบสีดำๆเหมือนตาแรคคูนครับก็เหมือนเช่นเคยครับหูฟังชั้นอีโคโนมีก็บริการตัวเองครับไฟล์นี้ชั้น Business Class ก็ค่อนข้างว่างครับที่นั่งของผมของเที่ยวบินนี้ก็จะอยู่แถวแรกครับของ Economy จะอยู่เป็นโซนหลัง Business Class ครับสำหรับที่นั่งก็ไม่ต่างกับไฟล์อื่นๆครับสำหรับไฟล์สิงคโปร์กรุงเทพก็จะมีแค่หมอนอย่างเดียวครับไม่มีผ้าห่มนะครับข้อดีของที่นั่งแถวหน้าสุดก็คือมันยืดขาได้ครับแต่ข้อเสียก็คือมันไม่ค่อยเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่มีที่เก็บของใต้ที่นั่งหรือกระเป๋าหน้าที่นั่งครับอาหารที่เสิร์ฟในเที่ยวบินนี้ก็เสิร์ฟแบบในกล่องกระดาษครับอาหารก็จะแห้งๆครับเส้นก็แห้งแข็งเลยครับถ้า Business Class ก็คงได้อาหารดีกว่านี้เยอะครับแต่ก็ต้องเตรียมตัวครับว่านั่ง Economyแต่ก็ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้ครับแต่ก็ยังดีครับที่มีแมกนัมให้กินครับแต่มันก็จะเป็นแท่งเล็กๆนะครับคนละไซส์กับที่ขายในเซเว่นนะครับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับ
หน้าตาก็หมดอารมณ์ครับหงุดหงิดจริงๆก็หวังว่าสายการบิน5 ดาวก็น่าจะได้บริการที่ดีกว่านี้นะครับมารับกระเป๋าที่สายพานหมายเลข11ครับออกจากโรงแรมที่โอซาก้าตั้งแต่เช้าครับมาถึงกรุงเทพก็เวลา2 ทุ่มกว่าแล้วครับออกมารอแท็กซี่ Grab กลับบ้านครับถามว่าดีไหมก็ดีนะครับมันราคาถูกกว่าที่จะต้องไปเสีย50 บาทที่ไปใช้แท็กซี่ปกตินะครับแต่ก็น่าจะจัดการได้ดีกว่านี้ครับเพราะว่ารอนานมากครับสำหรับเอพิโซดนี้ที่รีวิวการเดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าบางช่วงก็มีอารมณ์ไม่ดีบ้างบางช่วงก็คิดไปถึงว่าไม่ต้องทำรีวิวแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็อยากให้เห็นการเดินทางจริงๆกับผมว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าการเดินทางผมมันมีสิ่งไหนที่มันไม่ประทับใจก็อยากเอามาให้ทุกคนเห็นครับก็ขอขอบคุณที่ได้ติดตามมาจนถึงเอพิโซด8ของทริปญี่ปุ่นครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรืออยากดูรีวิวแบบดีๆของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ว่าเป็นยังไงก็แนะนำให้เริ่มดูตั้งแต่เอพิโซด1ของทริปนี้ครับ